ทัศนศึกษาโรงงานผลิตครีมอาบน้ำ Be Nice ครับจริงๆเราไม่จำเป็นต้องมาป่ะคือสบู่เหลวเรารู้อยู่แล้วว่าทำยังไงมันก็เกิดจากสบู่ก้อนเอามาหลอมละลายใช่ไหมให้ความร้อนให้มันเหลวนี่แหละวันนี้เราถึงต้องมาเนี่ยแหละอ่ะโรงงานอยู่ด้านในไปดูเลยว่าเขาทำยังไงไป ไม่ใช่อย่างนี้เหรอไม่ใช่โว้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ซี อาคารเนี้ยเราเรียกว่าอาคาร Toiletry เป็นอาคารที่เราผลิตสินค้าที่เกี่ยวกับพวก personal care ก็คือใช้กับร่างกายเราเพื่อหลายๆท่านไม่ทราบครับคือ Neo Corporate เนี่ยไม่ได้มีสินค้าแค่ Be Nice อย่างเดียวยังมีผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน Toilet ว่างั้นเถอะใช่ไหมครับใช่ทำความสะอาดเช่นอะไรบ้างครับพี่นอกจาก Be Nice ที่เป็นครีมอาบน้ำแล้วสินค้าสำหรับเด็กก็คือตัวดีนี่ทอสกับ Eversense เคยใช้ไหมคะทอสโคโลนโรออนแล้วก็นอกจากอาคารนี้เรายังมีอีกอาคารหนึ่งนะคะก็จะเป็นแบรนด์ที่แตกออกไปอีกจากนั้นจะเป็นกลุ่มของสินค้าที่ใช้ในบ้านไฟไลน์สมาร์ทแล้วก็โตมิทั้งหมดของเราเนี่ยมี8แบรนด์ผมจะบอกว่าเข้ามาตรงนี้มันหอมแบบนี่ได้เป็นโรงงานที่หอมที่สุดที่ผมเคยมาแต่วันนี้หลักๆเราจะได้ดูการผลิตครีมอาบน้ำ Be Nice ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นขบวนการเลยก็คือเราจะไปดูในส่วนของการผสมตัวน้ำยาตัวครีมกันก่อนเฮ้ยพูดถึงอ่ะถ้าผู้ใหญ่ฟังผมอยากคำกับโฆษณาเอเวอร์เซนต์ตัวหนึ่งนะพล็อตเรื่องเป็นยังไงต้องเป็นหนังรักเอเวอร์เซนต์มันคือหนังรักวัยรุ่นแหละคุณเข้าใจป่ะผมโคตรอยากทำเลยผมวิงวอนนะครับแล้วผมขอวิงวอนนะครับอยากทำเพลงประกอบโฆษณานะครับเพลงรักพอดีเลยดีจริงมีแต่คนขยันเว้ยตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วครับเนี่ยเราอยู่ในส่วนที่เป็นตัวชั้นล่างเราจะเห็นแค่ตรงส่วนที่เป็นก้นถังก้นแทงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนเราจะได้เห็นหน้าถังชั้นนี้จะเป็นชั้นที่เป็นฐานวางถังแล้วก็จะเป็นพวกแนวท่อต่างๆทำไมโรงงานมันถึงถูกดีไซน์แบบนี้ครับการผลิตของเราอะเวลาเราดีไซน์ตัวแพนนะคะเราต้องดูโปรเซสของการผสมก่อนการผสมเนี่ยสเต็ปที่1ที่2ที่3มันจะไล่สเต็ปมายังไงแล้วมันจะมีการใช้ถังแบบไหนถ้าสเต็ปที่1เป็นการพรีมิกแล้วจะต้องถ่ายลงมาที่สเต็ปมิกต้องถ่ายลงมาตรงไหนก็คือเขาก็จะไล่จากบนลงล่างมาเพื่อให้การถ่ายมันง่ายอันนี้เป็นด้านบนแล้วนี่เดี๋ยวเราจะดูสเต็ปนี้ก่อนนะคะเชิญทางนี้เลยค่ะขอย้ำอีกทีนะหอมจริงๆบริเวณที่เราเห็นตรงนี้เราเรียกว่าเป็นชั้นเมนมิกการผสมหลักๆของเราจะอยู่ที่ชั้นนี้ทั้งหมดจากเมื่อกี้ที่เราเห็นก้นถังมาอันเนี้ยก็คือด้านบนและลักษณะถังก็จะเป็นอย่างนี้ถังเรามี2แบบตัวเนี้ยเราจะเรียกว่า first tank ก็คือเป็นถังมิกซ์หลักท่อที่เราเห็นมันมีระบบอะไรบ้างเนี่ยจะเห็นว่าจะมีป้ายกำกับท่อที่เป็นท่อสตรีมมีท่อที่เป็นคูลิ่งอันนี้ก็คือจะเป็นท่อน้ำ DI ท่อน้ำ DI คืออะไรครับน้ำดีไงเราก็น้ำดีดีไอก็ดีน้ำดีถูกต้องค่ะถูกต้องน้ำดีไอก็คือน้ำดีก็คือน้ำที่ผ่านกระบวนการบำบัดมาต้องเรียกว่าถ้าในส่วนของกระบวนการทำน้ำเนี่ยนะคะเราจะเริ่มต้นตั้งแต่น้ำดิบที่เข้ามาในระบบน้ำดิบเนี่ยก็จะมาผ่านการกรองที่เราเรียกว่าการกรอง RO หลังจากเป็น RO แล้วเนี่ยมันก็แค่กำจัดพวกแร่ธาตุออกไปไอออนยังอยู่เราก็ต้องเอามาทำเป็นน้ำ DI ก็คือ Deionized water ก็คือเอาไอออนที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยออกไปให้น้ำมันมีความบริสุทธิ์มากที่สุดถึงจะเอามาใช้ในกระบวนการของเราได้ Neo เราทำระบบน้ำนี้เองแล้วก็มีการตรวจสอบทุกๆวันเป็นเดลี่ว่าน้ำที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยมีคุณสมบัติถูกต้องที่จะเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์เราได้พี่เอสคุณลงไปว่ายหน่อยไหมตีโฟมเรียบร้อยแล้วเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยพี่เอสคุณลงหน่อยไหมถ้าลงไปว่ายในสเต็ปนี้อาจจะยังไม่ได้มีความหอมสดชื่นโผล่ขึ้นมานะคะตรงนี้ยังไม่หอมมันจะมาหอมที่ตรงนี้ค่ะแล้วตรงนี้มันทำอะไรบ้างในหม้อนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับงั้นพี่เล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยก่อนที่จะเอาraw matแต่ละชนิดเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตเราเนี่ยเขาจะทดสอบจากใน lab scale เมื่อผสมกันออกมาแล้วเนี่ยคุณสมบัติเป็นอย่างไรน่าใช้หรือไม่น่าใช้หลังจากผ่าน lab scale แล้วเนี่ยก็จะมาอีกสเต็ปนึงเราเรียกว่าเป็น pilot scale สเต็ปสุดท้ายก็คือใน production ก็คือจะมาเป็นสเกลของ production ที่เราเห็นถังใหญ่ๆพวกนี้ค่ะพอได้สูตรออกมาแล้วเราต้องสั่ง material ต่างๆพวกวัตถุดิบเข้ามาทาง QC ก็จะต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าวัตถุดิบที่เรารับเข้ามาเนี่ยถูกต้องตรงตามที่ทาง R&D ได้พิสูจน์มาแล้วหรือเปล่าว่าให้ใช้ตัวนี้แล้วก็ถึงจะ pass แล้วก็มีเกิดการเบิกจ่ายเข้ามาในส่วนของ production เมื่อมาถึง production ปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราจะเริ่มผลิตสมมุติว่าตัวเนี้ยเราจะเริ่มผลิต Be Nice สีเขียวสมมุตินะคะเราก็จะเริ่มต้นจากห้องคอนโทรลเลยการผสมของเราถูกคอนโทรลด้วยระบบคอมพิวเตอร์เราเรียกว่าเป็นระบบ SCADA เป็นระบบที่เราเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะคอนโทรลทุกขั้นตอนของการผสมเริ่มต้นก็คือเลือกชนิดของผลิตภัณฑ์ระบุว่าเราจะผลิตที่ถังนี้นะระบบก็จะถูกป้อนมาที่หน้าจอนี้เลยค่ะตัวหน้าจอนี้ก็จะบอกเลยว่าตัวถังตรงนี้สเต็ปแรกของการทำงานต้องทำอะไรก่อนอย่างเช่นถ้าจะต้องเติมวัตถุดิบตัวที่1ก็จะต้องมีการสแกนบาร์โค้ดของวัตถุดิบตัวนั้นก่อนที่จะเติมลงไปเมื่อเติมลงไปปุ๊บก็ต้องสแกนอีกครั้งหนึ่งเพื่อคอนเฟิร์มว่าเติมไปแล้วทำจนครบสเต็ปแล้วก็จะมีการคอนโทรลก็คือจะต้องปั่นกี่นาทีต้องให้ความร้อนหรือเปล่าถ้าให้ต้องให้กี่นาทีกี่องศาก็จะควบคุมด้วยตรงนี้ทั้งหมดเมื่อเราผสมแต่ละสเตจเสร็จถึงจะถ่ายจากตรงเนี้ย
ไปที่ถังที่ 2 ตรงนี้จะเป็นแค่เบสก่อนก็คือเป็นตัวสารทำความสะอาดที่เป็นเบสยังไม่ได้ใส่ความหอมเข้าไป เอาเรื่องสารทำความสะอาดก่อน มันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างครับที่ทำความสะอาดร่างกาย อ๋ เรา อหลักๆของ Be Nice เลยเนี่ยเป็นสารที่มาจากธรรมชาติก็คือมาจากปาล์มกับมะพร้าวซึ่งแต่ละสูตรก็จะมีสัดส่วนไม่เท่ากัน แล้วแต่สูตรที่เรากำหนดสารกลุ่มที่ 2 ที่เป็นสารสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสารที่เราใช้บำรุงผิวเราอยากให้ผิวเรามีคอลลาเจนชุ่มชื้นกดลงไปแล้วเด้งดึงอะไรเงี้ยเราก็จะใส่สารสำคัญที่เป็นการเพิ่มคอลลาเจนเข้าไป พวกสารแบบนี้ถามเลยครับ เราอาบน้ำได้วันหนึ่งบ่อยๆไหม จริงๆเราอาบน้ำได้บ่อยๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยจริงๆแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศภายนอกด้วยนะถ้าอากาศชื้นมากๆเราอาบน้ำบ่อยๆคือตัวเราก็ชื้นตลอดเวลาแต่ถามว่ามันมีผลอะไรไหมไม่มีผล แล้วเพื่อนที่เขาชอบอาบน้ำบ่อยๆ อย่างเงี้ยครับมีอันตรายกับเขาไหมฮะ ไม่มีค่ะอาบ Be Nice อาบได้ตลอดเลยค่ะจะวันละ3 ครั้งก็ได้ คุณรู้ไหมผมอยู่บ้านบางทีผมไปเดินเล่นเนี่ยผมกลับมา11 โมงอะผมก็ไปอาบน้ำอีกรอบไปนะเดี๋ยวนี้มันสดชื่นอะ ถามว่าทำไมถึงสดชื่นคะเพราะ3 กลุ่มที่ 3 ที่เราเติมเข้าไปที่เราถือว่าเป็นสารสำคัญก็คือตัวน้ำหอมเวลาเราอาบน้ำเนี่ยนอกจากต้องการความสะอาดนอกจากต้องการผิวดีแล้วอ่ะเรายังต้องการอารมณ์ในการอาบด้วยเพราะฉะนั้นน้ำหอมที่เราเลือกใช้เราก็จะพยายามเลือกใช้น้ำหอมกลุ่มที่แบบสร้างความสดชื่น สร้างอารมณ์ให้เราแบบอารมณ์ดี อันนี้จริง เอางี้ก่อนสีเขียวนี่มันคืออะไร เป็นสารสกัดจากตัวผลไม้ใช่เราเรียกว่าเป็น fruit extract คำถามครับอย่างสีเขียวเนี่ย กรีน ไม่ใช่กูจะถามว่า อย่างสูตรสีเขียวพวกคุณคิดว่าเป็นผลไม้อะไร กีวี องุ่นเขียว แอปเปิ้ลเขียว กีวีแอปเปิลเขียวได้สีเขียวได้ค่ะ จริงๆ เราไม่ได้กำหนดใช่ไหมครับว่า Be Nice สีเขียวเป็นผลไม้อะไรแต่มันเหมือนมิกซ์ฟรุต ใช่มันเป็น mix food โดดๆอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะให้คุณสมบัติแค่อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราเป็น mix food เนี่ยผลไม้อีกอย่างหนึ่งที่เป็นโทนเขียวเหมือนกันเนี่ยมันก็อาจจะให้คุณสมบัติอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามารวมกันมันจะได้มากกว่าหนึ่ง แล้วพอไอ้หม้อเนี้ยเราเอาทุกอย่างมาแล้วกวนๆกันเนี่ยครับแล้วมันก็เกิดฟองเนี้ยครับแล้วฟองมันหายไปยังไงครับ เพราะถังเรามีระบบแวคคูอัม แล้ว ก็คือ ยังไง ดูดฟองดูดอากาศออกจากถัง เพื่อที่จะดึงปริมาณฟองที่มันลอยอยู่ด้านบนออก ซึ่งพอทำเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ฟองเหล่านั้นอ่ะมันหดลงไปปุ๊บวันหนึ่งพอมันกลับไปโดนน้ำแล้วเราไปถูมันก็จะกลับมาฟูเหรอครับ ฟูใหม่ หลังจาก first tank ไปไหนครับ ก็จะไปที่ตัว second tank ก็คือถังที่ 2 จาก first tank มาตรงนี้นะคะ ก็จะถูกปั๊มโดยท่อด้านล่างมาเข้าที่ถังที่ 2 ซึ่งถังที่2เนี่ยเราก็จะมีการเติมไอ้พวกสารสำคัญที่พี่บอกชุดเนี่ยจะเป็นชุดเรื่องของการบำรุงผิวกับตัวน้ำหอมและก็จะเติมในสเต็ปนี้ ซึ่งตรงนี้เขียนว่าถังพัก 4 ตัน แปลว่าตรงนี้มีความจุประมาณ 4 ตันเลยเหรอฮะ ใช่ค่ะ สีเขียวที่เราใช้ในอุตสาหกรรมเนี้ยมันเป็นสีประเภทอะไรครับ เป็นพิกเมนต์ที่ใช้ในกลุ่มสกินแคร์ได้ ครับ ไม่มีการแพ้ไม่มีการเออริเทต ต่อมาครับอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นตัววิตามิน ถ้าเราบอกว่าเราอยากให้ผิวเด้งผิวชุ่มชื้นก็จะเป็นกลุ่มวิตามิน ส่วนผสมต่างๆ เหล่านี้ครับ คือเราสั่งเข้ามาหรือเปล่าฮะ ใช่ใช่ค่ะ ได้กลิ่นยังคะ กลิ่นมาเลยครับ หอมเลยตรงนี้ ผลไม้ที่ดมแล้วมีความเปรี้ยวและมีความหวานตามมา คือพวกมันมีพวกวิตามินมีพวกนี้ใช่ไหมฮะ ทีเนี้ยเวลาเราอาบน้ำนะครับ เราควรต้องฟอกทิ้งไว้นานหน่อยไหมครับ หรือว่าปุ๊บล้างได้เลย ตามสเต็ปการอาบน้ำเราโดยปกติเวลาที่เราฟอกเราก็ต้องฟอกให้ทั่วทั้งตัวก่อน เวลาในการฟอกทั้งตัวเนี่ยมันบอกไม่ได้แต่ละคนอาจจะความเร็วไม่เท่ากัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยประมาณ 3-5 นาทีเนี่ยก็สามารถได้แล้วค่ะ ขออภัยจริงๆครับ อยากถามว่าเพื่อนที่อาบน้ำถูแค่ประมาณ 3-4 วิแล้วถูแค่ตัวแล้วล้างเลย ปล่อยให้น้ำฟองสบู่ล้างที่ขาตัวเอง อันนี้มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมฮะ แนะนำให้ทั่วนิดนึง แต่ว่าถ้าผมอาบแล้วทิ้งมันไว้นานๆแล้วขัดเยอะๆกลิ่นมันจะติดตัวแล้วพอกลับไปที่บ้านเนี่ย เดี๋ยวคุณอาบน้ำที่บ้านไง ไม่หมายถึงเวลาไปเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยเออ แนะนำให้ใช้ Be Nice ทั้งที่ไปเตะบอลและที่บ้าน จะได้เป็นกลิ่นเดียวกัน โอเค ครับขอบพระคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเห็นด้วยนะนี่เห็นด้วยจริงๆแล้วตรงนี้พอ15 นาทีแล้วไปไหนต่อครับ จาก 15 นาทีตัวนี้ปุ๊บถือว่าจบเติมครบหมดแล้ว แต่เรายังเอาไปใช้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องมีการเก็บตัวอย่างส่งไปที่ห้อง Lab QC ลักษณะทางกายภาพถูกต้องไหมคุณภาพทางเคมีของเขาถูกต้องไหมและที่สำคัญก็คือตรวจทางด้านชีววิทยาด้วยก็คือตรวจไมโครด้วย เมื่อผ่านการตรวจทั้ง3สเต็ปถึงจะเอาตัวเนี้ยไปบรรจุใส่ขวดได้ อะไรที่กลัวบ้างครับในการตรวจเห็นบอกว่าตรวจเล็ก จุลชีวันเหรอครับ ทางจุลชีวะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าทุกผลิตภัณฑ์แล้วอยู่ในเมืองไทยซึ่งมีอากาศร้อนเนี่ยมันมีโอกาสที่เชื้อจะเจริญเติบโตได้ ถึงแม้ว่าเราจะควบคุมกระบวนการทุกอย่าง แต่เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามตรวจให้ครบทุกด้าน แต่ปกติแล้วเราใช้สบู่นะครับอย่างหนึ่งก็คือเพื่อฆ่าเชื้ออะไรบนตัวเรา ตัวเชื้อ
จุลชีวันเหล่านี้เขาจะไปเจริญเติบโตอยู่กับสบู่ได้เหรอครับ จริงๆอ่ะโอกาสมันน้อยมาก ยกเว้นกรณีที่บอกว่าเราซื้อสบู่ไปจะเห็นว่าอย่างบางบ้านซื้อสบู่ไป แล้วเหลือก้นๆเอาน้ำเติมเขย่าแล้วใช้ไม่หมดแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ ถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยเขาจะมีโอกาสเกิดเชื้อได้ เพราะว่าคุณสมบัติเขาไม่ตรงตามนี้แล้วเพราะว่าเขาเอาน้ำเติมเข้าไปความเจือจางของสารทำความสะอาดมันลดลงไปแล้ว แต่ถ้ามันอยู่อย่างเนี้ยโอกาสมันน้อยมาก แชมพูผมอะประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะ เติมน้ำเติมเรื่อยๆหลังๆไม่มีฟองอะ เดี๋ยวซื้อมาให้นะ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะมีการปั๊มผ่านท่อไปที่ตรงลายบรรจุ เดี๋ยวเราจะไปดูลายบรรจุกัน ณ จุดนี้ก็คือจุดที่เป็นลายบรรจุ จากตัวน้ำยาที่เราผลิตมาเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามันจะมาตามแนวท่อตรงนี้เลย หลังจากนั้นจากฮอปเปอร์ตัวเนี้ยเขาก็จะถูกส่งมาที่หัวบรรจุ แล้วก็จะถูกบรรจุเข้าไปในขวด ผมชอบหุ่นยนต์ที่นี่นะ เราเรียกว่าเป็นสไปเดอร์ในการจับขวดเรียง เติมทีละ6 ขวดใช่ไหมครับเมื่อกี้เป็นฝาทีละ6ก็เท่อะ จังหวะหมุนน่ะ1 2 3หมุน ถ้ามันไม่ใช่หัวปั๊ม มันเป็นฝาแบบเปิดปิดเขาเรียกว่าฝาฟลิป ตรงฟังก์ชันการปิดก็จะเปลี่ยนไป ก็จะใช้เป็นการกดลงมาแทน เครื่องลักษณะเดียวกัน ตอนนี้เรามีอยู่ 6 เครื่อง สปีดในการบรรจุสูงสุดเขาก็ประมาณ100 ขวดต่อนาที หลังจากที่เราปิดฝาแล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีตัวเราเรียกว่าเป็นเครื่องวัดทอร์กก็คือวัดความแน่นของฝา เพื่อให้รู้ว่าแต่ละขวดเนี่ยคือปิดแน่นสนิทเท่ากัน ที่นี่รายการผลิตที่เราทำ B Nice แล้วก็ทุกอย่างเลยครับวันหนึ่งกี่ขวดครับเนี่ย เฉพาะพีไนท์ประมาณ120,000 ขวด ตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าเราจะมีตัวม้วนสติกเกอร์ มันก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่นะคะ พอขวดวิ่งมาปุ๊บเซ็นเซอร์จับได้ปุ๊บเขาก็จะแปะสติกเกอร์ให้เลย แล้วก็ตัวขวดเนี่ยค่ะถามว่าทำไมเราต้องลอย เราจะเห็นเซ็นเซอร์ข้างล่าง เรายิงล็อตการผลิตที่ก้นขวดล็อตการผลิตใครล็อตการผลิตมัน หลังจากนั้นเขาถึงจะจับไปวางบนสายพานเหมือนเดิม แล้วก็มาสเต็ปตรงนี้ อันนี้เป็นเรื่องของการคอนโทรลคุณภาพ เราจะชั่งน้ำหนักแต่ละขวด 100%เครื่องจะเล็กคอร์ดไว้เลยว่าในแบตเนี่ยเราวิ่งมากี่ขวด แต่ละขวดมีน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักเกินนิดหน่อยได้ไม่เป็นไร แต่ไม่มีขวดไหนขาดเลย ใช่ ถ้ามีขวดไหนขาด มันจะดีดออกมาในกล่องนี้ เพื่อที่จะให้เอาขวดเนี้ยขายไม่ได้ต้องเอาไปแก้ไข หลังจากตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะเรียงไปทางด้านท้ายแล้ว อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการแพ็คลงกล่อง เมื่อแพ็คลงกล่องเสร็จแล้ว เราจะเห็นเครื่องชั่งอีกแล้วล่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นการชั่งทั้งกล่องว่าเราใส่ขวดในกล่องครบไหมหรือเราใส่เกินหรือเปล่า จะลักษณะเดียวกับตัวเมื่อกี้เลย คือถ้าในกล่องเนี่ยน้ำหนักขาดเขาก็จะดีดไปทางด้านโน้นดีดทั้งกล่องออกไปเลย เพื่อให้น้องไปดูว่ามันผิดพลาดที่ตรงไหนแล้วก็แก้ไข จากตรงนี้ปุ๊บก็จะจัดเรียงบนพาเลทละเมื่อจัดเรียงบนพาเลทแล้วเนี่ยเราก็จะส่งขึ้นสายพาน ซึ่งสายพานในการส่งของเนี่ยก็จะเป็นอัตโนมัติ พอเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็จะถูกส่งขึ้นลิฟต์แล้วก็จะมีสายพานยาวจากตรงอาคารผลิตเนี่ยไปยังคลังสินค้า แล้วเราก็จะมีการสื่อสารกันระหว่างทางฝ่ายผลิตเรากับคลังสินค้า โดยเราจะมีตัวแท็กเล็กๆติดอยู่ที่พาเลทพอตัวพาเลทเนี่ยเข้าไปในสายพานปุ๊บจะมีตัวสแกนบาร์โค้ดอยู่ในรายละเอียดก็จะบอกว่าสินค้า B Nice ออเดอร์นี้นะล็อตนี้นะจำนวนเท่านี้นะถูกส่งมาแล้วพอพาเลทวิ่งไปถึงคลังสินค้าปุ๊บเขาก็จะมีตัวอ่านอีกตัวหนึ่งที่จะบอกว่าอ๋อ B Nice ที่เมื่อกี้ส่งมาเนี่ยเขารับแล้วนะโดยที่ไม่ต้องใช้คนและไม่ต้องใช้รถเลยการที่เราใช้ตัวสายพานตัวนี้มันจะเป็นระบบไฟฟ้าทำให้เราประหยัดในเรื่องของการขนส่งแล้วก็ช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยถ้าพูดถึงสิ่งแวดล้อมเนี่ยในระบบน้ำที่เราใช้ในฝ่ายผลิตเราเนี่ยโรงงานเราเป็น zero discharge ก็คือเราไม่สามารถปล่อยน้ำออกไปสู่ภายนอกได้เลยน้ำที่เราใช้ทั้งหมดต้องผ่านกระบวนการบำบัด 100% น้ำที่ถูกปล่อยจากการล้างทั้งหลายเนี่ยก็จะถูกส่งเข้าท่อก็จะพาไปที่ระบบบ่อบำบัดเราบำบัด 100% น้ำดีส่วนหนึ่งจะถูกส่งกลับมาใช้ในระบบปัดทิ้งห้องน้ำทิ้งส่วนที่เหลือก็จะไปรดน้ำต้นไม้ถ้าเราได้เห็นหลังคาเราเนี่ยมันจะมีน้ำที่เราสเปรย์หลังคาด้วยเพื่อลดความร้อนจริงๆแล้วเราเป็น Eco Factory แล้วเป็น Green Industry ด้วยได้รับมาตรฐานทั้ง GMP ของเครื่องสำอางแล้วก็วัตถุอันตรายเรามีมาตรฐาน ISO 9001 ISO 14000แล้วก็ ISO 45001 ด้วยนอกจากนั้นเราก็ยังได้รางวัลเรื่องของมาตรฐานแรงงานไทยด้วย แม่ฟังแล้วชื่นใจเหมือนตอนได้อาบน้ำกับบีไนท์ว้าว สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผมชื่อนรุตนะครับ อย่าเรียกว่าณเดชน์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ Warehouse C ก็คือ Warehouse ของบริษัท Neo Corporate จำกัดมหาชนครับผม ว้าว เดี๋ยวนะฮะ อันนี้แน่ใจนะว่าเป็น warehouse Warehouse ครับผม สินค้าที่ผลิตเสร็จแล้วทุกกล่องจะถูกส่งมาพักที่ Warehouse นี้ สักพักเดี๋ยวมันก็จะออกไปหาลูกค้า ถ้าขนาดแค่บีไนท์เรากำลังพูดถึงวันหนึ่ง100,000 กว่าขวดอะสีเดียวนะ100,000 กว่าขวดแล้วโปรดักต์เขามีกี่ตัวลองแล้วพูดถึงการผลิตวันละเป็นล้านๆนะ ตอนนี้มี1,000 กว่าตัวครับ แล้วนะคุณดูนะฮัลโหลรอเพิ่งกลับมาว่ะ สคบจะเข้าเราไหมเนี่ย พื้นที่ตรงนี้มันขนาดเท่าไหร่อะครับ ครั้งเรามีอยู่ 2 ครั้งติดกันนะครับ ครั้งแรกเนี่ย 21,000 ตารางเมตร อีกครั้งหนึ่ง 14,000 ตารางเมตร รวมทั้ง 2 ครั้ง
35,000 ตารางเมตรคลังสินค้าเนี่ยมีหน้าที่หลักอยู่ 3 อย่างอย่างแรกคือเรารับสินค้าจากโรงงานอย่างที่ 2 เรารับเสร็จแล้วเราต้องเอามาเก็บให้มันเรียบร้อย ก็คือว่าเราจะมีการใช้ระบบ WMS มีการไฟโฟมีการดูแลเรื่องเอจจิ้งให้เรียบร้อย ช้าก่อนครับพี่ณเดชน์ครับผมเรียกพี่ณเดชน์ผมไม่สนใจเอา WMS ก่อนครับพี่ ก็คือ Warehouse Management System สินค้าที่เข้ามาก่อนเราก็จะเอาออกไปจ่ายก่อน อันนั้นคือไฟโฟ first in first out แล้วต่อไปอีกคำนึงครับ ก็เอจจิ้งไงก็คือบางทีลูกค้าอาจจะกำหนดอายุของสินค้า ระบบนี้ก็สามารถที่จะเซตเอจจิ้งให้กับลูกค้าต่างๆได้ เช่นบอกว่าผลิตมาแล้วไม่เกินกี่วันถึงจะส่งให้เขาได้อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าขั้นตอนกระบวนการการรับจากโรงงานเนี่ยเราเอามาเก็บอย่างไร ก็คือสินค้าทุกพาเลทเนี่ยจะลงลิฟต์ตัวนี้เลยพอลงลิฟต์เสร็จแล้วนะครับเราจะมีรถลำเรียงเพื่อส่งไปให้เครนเนี่ยจะเอาไปจัดเก็บโดยอัตโนมัติเลย1เครนจะมีการทำงานอยู่2ฝั่งซ้ายขวาทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมด19เครน คือ 1 ตัวจะวิ่ง 1 ซอยอย่างนี้ป่ะครับ ใช่ครับผม แต่ว่าเขาจะโอเปเรตได้ทั้งซ้ายมือของเขาและขวามือของเขาในการหยิบของเข้าออก ถูกต้องครับ แล้วเคนที่ว่าเนี่ยคือแฮร์รี่เคนหรือว่าลิวเคนฮะ ไม่ใช่เฮลิเคนครับเฮลิเคนนี่ค่อยยิงไม่ค่อยได้ครับ อุ๊ยพี่เชียร์ทีมอะไรอ่ะ เชียร์อังกฤษแล้วก็ลิเวอร์พูลครับ แต่ปีนี้เขาดาวซันโวยุโรปนะพี่ ดาวซันโวยุโรปแต่ไม่ได้แชมป์อะไรเลย ราชาไรบัลลังก์ ผมเชื่อแล้วว่าพี่ก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลเข้มข้นจริง แฟนบาเยิร์นกับแฟนสเปอร์กำหมัดแล้วตอนเนี้ย คุณยังอาบบีไนท์ได้อยู่นะครับแม้ว่าคุณจะเชียร์คนละทีมกับพี่เขา อันนี้กระบวนการเก็บแล้วนะเมื่อกี้รับใช่ไหมครับเก็บเนี่ยเราก็จะแบ่งโซนละสินค้ามันก็จะมีทั้งสินค้าที่ออกเร็วมากๆ เราก็จะเอาไว้ใกล้ทางออกมากที่สุด สินค้าที่ออกระยะปานกลางเราก็จะไว้ตรงกลางสินค้าที่ออกช้าเราก็จะเอาไว้ข้างหลัง ซึ่งความยาวเนี่ยประมาณ100 เมตรจากแหล่งนี้ถึงแหล่งนี้นะครับแต่ความยาวของคลังสินค้า 198 เมตร ทีนี้พอจัดเก็บเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะได้รับออเดอร์จากส่วนกลางก็จะมีฝ่ายขายที่เขาจะไปขายให้ลูกค้าใช่ไหมครับทีนี้เขาก็จะรวบรวมออเดอร์มาให้ทางคลังสินค้าคลังสินค้าเนี่ยเราก็จะแยกออเดอร์ออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆเลยส่วนแรกสินค้าโมเดิร์นเทรดก็คือพวก Big C แมคโครโลตัส CP พวกเนี้ยร้านค้าเหล่านี้เขาจะสั่งออเดอร์จำนวน SKU ไม่ค่อยเยอะหมายความว่ารายการสินค้าไม่ค่อยเยอะแต่สั่งจำนวนเยอะตู้20ตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ย แต่อาจจะสั่งทีละ5 ยี่ห้อแต่สั่งเยอะ อันนี้คือโมเดิร์นเทรดกับพวกสินค้าเอ็กพอร์ตที่เราส่งออกไปต่างประเทศ เดี๋ยวนะครับเราส่งออกด้วยเหรอครับ ใช่16 ประเทศเลยครับ ส่งไปไหนบ้างครับพี่ ไปใกล้ๆบ้านเรานี่ก็จะมีเมียนมาลาวจีนอิรักมันดีฟก็มีมาดากัสการ์ก็มีรัสเซียก็มี เดี๋ยวนะพี่ไอประเทศที่พูดมาก่อนหน้าเข้าใจได้ว่าร้อนต้องการอาบน้ำแต่รัสเซียเนี่ยนะ คุณผู้ชายทุกท่านครับ หลังจากนี้ถ้าคุณกลับบ้านแล้วแฟนถามว่าทำไมกลิ่นตัวเหมือนบีไนท์จังเลย คุณสามารถตอบได้ว่าคุณไปเที่ยวรัสเซียมานะครับ ไก่จังบีไนนี่เป็นโปรดักต์ของไทยไหมฮะ เป็นผู้ถักของไทย 100% เลยครับ ทางโรงงานเป็นคนคิดค้นสูตรเอง ผลิตเองขายเองครับ นักเลงพอ เมื่อกี้เราพูดถึงการแบ่งออเดอร์เป็น 2 ส่วนเนาะ Modern Trade กับ Export เนี่ย โดยมากเราจะจ่ายสินค้าอยู่ที่ชั้นที่ 1 เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจ่ายยังไงนะครับ อันที่ 2 เราจ่ายสินค้าให้กับลูกค้าต่างจังหวัด ลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยจะสั่งจำนวนไม่ค่อยเยอะ แต่รายการเยอะที่ฝ่ายขายเขาไปขายแล้วเขาก็จะจดออเดอร์มาให้เรา แล้วเราก็จะมีขนส่งไปส่งให้ เมื่อกี้เราอธิบายแล้วนะว่าเราได้รับออเดอร์มา หลังจากที่เราได้รับออเดอร์มาเนี่ย ส่วนงานของผมเนี่ย จัดการออเดอร์ทีนี้เราจะผูกออเดอร์เข้ากับทะเบียนรถละไม่ว่าเราจะจ่ายสินค้าเนี่ยตรงไม่ว่าจะชั้นบนชั้นล่าง ทุกส่วนเนี่ยจะถูกมาพักไว้อย่างสเตจจิ้งเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นที่รอพักเหมือนกับว่าจ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาพักตรงนี้ชั่วคราวก่อนเพื่อรอส่งมอบให้กับขนส่ง รถแบบนี้ไม่ต้องมีใบอนุญาตใช่ไหมครับ เรามีการสอบขับขี่ในคลังสินค้าเพราะว่าเซฟตี้จะเป็นคนกำหนดว่าจะต้องมีอายุการขับเท่าไหร่ถึงจะได้ไปอีกเลเวลหนึ่งครับ แล้วไอ้แท็กนี่มันไปแปะตอนไหนครับ ตอนฝ่ายผลิตเลยครับ1พาเลทจะมี1แท็กเขาจะบอกว่าเป็นสินค้าอะไรโค้ดอะไรผลิตเมื่อวันที่เท่าไหร่แบตอะไรจำนวนเท่าไหร่ อันนี้เขาเรียกว่า e-picking การจ่ายเป็นพาเลทสมมุติว่า B-Night เนี่ย1เลทมี50 กล่องถ้าเราต้องการ40ระบบก็ให้เรายกแค่10ไอ้10นั่นนะเดี๋ยวระบบเราจะเอาไปเก็บให้ตัวนี้เป็นตัวที่เราทำงานน้อยแต่ได้มากก็คือไม่ต้องเอาลงแรงเยอะก็ตัวนี้เขาเรียกว่าระบบซอร์เตอร์หลังจากที่เราได้รับออเดอร์มาจากส่วนกลางก็คือสินค้าลูกค้าต่างจังหวัดเนาะจำนวน SKU เยอะแต่จำนวนกล่องน้อยยกตัวอย่างเราได้รับภาคอีสานมาทั้งหมด50 ร้านค้าเราจะรวมออเดอร์เนี่ยเป็นออเดอร์เดียวเลยเพื่อโยนขึ้นไปในระบบยกตัวอย่างทุกร้านค้าสั่งB-Nightอย่างละกล่องทีมงานที่ยกสินค้าเขาไม่รู้เลยว่าร้านค้าไหนสั่งอะไรเขาก็ยกออกมา50 กล่อง จาก50ร้านค้าเอามารวมไว้ก่อน เขาจะมีลาเบลแปะแล้วหลังจากนั้นระบบมันจะมาซอร์ตให้นะครับว่าร้านค้า A เนี่ยจะต้องลงที่ช่องทางไหนซึ่งเรามีทั้งหมด10ช่องทางหนึ่งเนี่ยรับ10ร้านค้าขึ้นมารอบหนึ่งเราได้100ร้านค้าตรงนี้มันจะมีเครื่องจักรที่สำคัญอยู่2ตัวฝั่งขวามือนะครับเขาเรียกว่าเป็นเครนใหญ่จะทำหน้าที่3อย่างวนลูปอย่างแรกก็คือรับสินค้าจากโรงงานเพื่อเอามาเก็บอย่างที่2ตักสินค้าที่คำสั่งซื้อไปเอามาจ่ายซึ่งจะ
จะมีจ่าย 2 ชั้นด้วยนะ อันที่ 3 ก็คือเหลือก็เอาไปเก็บ ซึ่งเขาจะวนลูปทำงานอย่างเงี้ยตลอด ส่วนฝั่งนี้เขาเรียกว่าเป็นมินิโหลดก็คือเขตเล็กมันจะมีสินค้าที่จ่ายไม่ค่อยเยอะทีนี้เรามาดูข้อดีของระบบ ADS ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ warehouse ธรรมดาเหมือนกับเราไปห้าง เราต้องการอะไรเราเข็นรถเข้าไปใช่ป่ะแต่ถ้าเป็น warehouse สมัยใหม่เนี่ยยืนอยู่กับที่เลยของมันจะมาหาเราเอง เราต้องการเท่าไหร่ระบบก็จะบอกให้เราก็หยิบตามที่ระบบบอก ข้อดีของมันอันอย่างแรกก็คือใช้พื้นที่น้อย ถ้าเป็นระบบปกติเท่านี้เก็บได้ 8,000 แต่ที่เนี่ยเก็บได้ประมาณ 30,000 2เราจะประหยัดแรงงานคนในระยะยาวความแม่นยำสูง Stock Accuracy เนี่ยสูงมากก็คือ 99.99 ครับแล้วก็ลดบริหารการจัดการเรื่องสต็อกเนี่ยได้เป็นอย่างดีลดความสูญเสียของสินค้า ถ้าเราใช้คนโยกไปโยกมาเนี่ยมันมีโอกาสเฉี่ยวชนกันเนาะแต่ถ้ามันอยู่บนรถสายพานลำเลียงพวกนี้โอกาสที่สินค้าเสียหายเนี่ยจะน้อยมากอันนี้นะครับหลังจากที่ทีมงานทำเป็นพาเลทประมาณ50 กล่องเขาก็จะปิดลาเบลไว้แล้วก็จะส่งลงลิฟต์ไปข้างล่างแล้วคนที่อยู่ข้างล่างก็จะรอยิงว่าเลทเนี้ยจะต้องไปวางที่พักตรงไหนซึ่งระบบมันผูกให้หมดแล้วหลังจากนั้นเราก็รวมเสร็จแล้วก็ส่งมอบให้ขนส่งเอาไปส่งให้ลูกค้าอันนี้คือกระบวนการของคลังสินค้ามีรับเก็บจ่ายแล้วก็ส่ง เมื่อไหร่เราจะได้ชิมฮะตัว B Nice สีเขียว มันกินไม่ได้ ไม่มีชิมวันนี้ไม่มีชิ ไม่ ม มีชิมหรอวันนี้ ตอนนี้อยู่กับคุณแพรสวัส ใช่ ดีนะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วครับเนี่ย ก็อยู่ในห้องอาบน้ำเลยค่ะ มาดูวิธีเทสโปรดักต์การอาบน้ำอันเนี้ยค่ะคือเราทำทดลองเหมือนว่าอาบจริงค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถอาบจริงได้ ตอนอาบน้ำอะค่ะ คือเราจะเทสทุกสเตจของการอาบน้ำเนอะคือมันไม่ใช่ว่าแบบอ่ะสมมติว่าเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยเราไปเลือกใช่ไหมคะเราก็เปิดดูแล้วก็ดมนั่นกลิ่นนี้โอเคชอบพอเอากลับมาใช้จริงเป็นยังไง อันเนี้ยคือเป็นการจำลองเสมือนจริง เราจะมีสินค้าที่อยู่ข้างในนั้นเราเปิดน้ำแล้วรอให้ตามเวลาที่เราเซตไว้นะคะแล้วก็กลิ่นมันจะบูมมิ่งออกมาแล้วเราก็เปิดตรงนี้ค่ะ อันนี้คือไม่ใช่ช่องฝากเงินถูกไหมฮะ ไม่ใช่ค่ะแล้วก็ดมกลิ่นที่มันออกมาแล้วก็แบบว่าเป็นยังไงบ้าง เราไม่ได้ขายแค่ครีมอาบน้ำทั่วไปเพื่อแค่ทำความสะอาดเนอะเราขาย experience แล้วก็ sensation ของการอาบน้ำเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมั่นใจนะคะว่าลูกค้าของเราที่ซื้อ product เราไปมี sensation ที่ดีแล้วก็มี experience ที่ดีของการอาบน้ำทุกๆ stage ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราลองเทสเหมือนเวลาเทสจริง ๆ ให้ดูได้ไหมครับอ้าวแล้วใครเปิดน้ำล่ะครับ ก๊อกน้ำอยู่ด้านนอกค่ะ อ๋อ เมื่อกี้ผมได้ยินปุ๊บนึงอ่ะผมได้เสียงจากหัวเขาว่าพี่อย่างโง่อย่างเงี้ยครับผมนี่ไง อัดมาแบบนี้ เฮ้ยผมไม่เคยเจอการทดลองโปรดักต์แบบนี้นะ แล้วอันนี้คือระยะเวลามันประมาณเท่าไหร่ครับ ปกติก็ประมาณ 5 นาที ก่อนหน้านี้เปิดแอบดมแง้มได้ไหมฮะ ได้ค่ะลองดูก็ได้ค่ะ อ๋อมันมีแต่มันยังไม่เข้มข้น ยังไม่ฟุ้ง ใช่ใช่ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบมีการตีมีการอัดกับร่างกายมันแค่อัด เพราะว่าเอาน้ำมากระแทกเฉยๆอันนี้ คือเพราะว่าอันเนี้ยเรายืนไก่ด้วยอะคือถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่แบบอาบอยู่อะเราจะได้กลิ่นเลย แสดงว่าการทดสอบทางกายภาพของเขาทางเคมีของเขาอาจจะมีห้องอื่นแยกไป อันนี้เป็นการทดสอบเรื่อง experience เวลาเราอาบน้ำ ใช่ค่ะใช่ อ้าวอันนี้ดับแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครบ 5 นาทีแล้วค่ะ อ้าวพี่นัทเชิญ เฮ้ย อ่ะคนจมูกไม่ดี คน เชิ จ ญ มูกไม่ดียังไงก็ต้องได้กลิ่นเฮ้ยเอาจมูกพ่อ มีใครเคยหัวติดบ้างไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นช่วงขณะอาบเนอะพออาบเสร็จแล้วก็จะมีการเทสมอยเจอร์ที่ผิวด้วยนะคะว่าก่อนใช้แล้วก็หลังใช้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนบางคนเขาจะมีคอนเซิร์นนะว่าแบบอาบน้ำเสร็จแล้วตัวแห้งถ้างั้นเดี๋ยวเชิญห้องต่อไปเลย อ๋อเหรอครับอ่ะไปห้องวัดผิว จะคล้ายๆพวกเหมือนคลินิกห้องนี้ก็ทำเซตติ้งให้เหมือนมาหาคุณหมออะไรอย่างเงี้ย อ้าวนี่ไงคุณหมอสวัสดีครับ แล้วมีคุณหมออยู่จริงๆด้วย อันนี้เราไม่ได้เทสการนอนหลับเราเทสความมอยเจอร์ของผิวค่ะ โทษทีมันอารมณ์มันได้เทสยังไงเหรอครับเวลาเทส ก็จะเป็นเทสเหมือนประสิทธิภาพของกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้สำหรับส่วนบุคคลนะคะ เราจะมีเครื่องวัดผิวค่ะ วัดเหมือนก่อนใช้แล้วก็หลังใช้ผิวเราเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นพวกค่าความชุ่มชื้นผิว เราก็จะวัดก่อนแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาวัดว่าหลังใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเราก็จะคอนโทรลนะคะว่าสมมติว่าผู้ทดสอบเอากลับไปใช้ที่บ้านเนี่ยเราบอกว่าห้ามใช้โลชั่นหรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอื่นๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาอินเตอร์เฟียร์กับผลลัพธ์ที่เราได้อะ เฮ้ยคุณไปวัดเลยผิวคุณเป็นไงบ้าง ได้ค่ะเชิญค่ะ เหมือนโดยปกติแล้วค่ะเวลาที่เราจะมาวัดผิวอะค่ะ เราก็จะมีการให้มานั่งควบคุมอุณหภูมิความชื้นก่อนสักระยะหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ข้างนอกแล้วมีเหงื่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีผลต่อค่าที่ เป็น เรา แฟก ได้ เตอร์หนึ่ง ใช่ค่ะ ค่าของผิวด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่า 40 คือผิวปกตินะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าต่ำกว่า 40 เนี่ย ก็คือเป็นผิวแห้ง 45 ค่ะถือว่าผิวปกติ เราอาจจะมาจาก
โรงงานว่าอาจจะร้อนแล้วก็มีเหงื่อนิดหน่อย คือก็ไม่สูบบุหรี่นะครับ แล้วก็ดื่มทุกวันนะครับ ไม่ได้สุขภาพตัวสุขภาพ ขอเพิ่มดี ตักน้ำจากพานทองแล้วก็ลดในมือของผู้วายชนนะครับ แล้วก็ จะไม่ตายจะไปหาคนแรกเลยจังไว้ 48 ค่ะ อันนี้ทาครีมมาด้วยใช่ไหมคะ ใช้น้ำลายไม่กี่ใบหยอกครับเป็นทาครีมมาครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะสามารถเทสได้ว่าถ้าเราไปใช้เสร็จเราก็มาเทสดูว่าความชุ่มชื้นมันยังอยู่ไหม ใช่ค่ะก็คือจะเป็นก่อนแล้วหลังใช้งานนะคะเราจะเทสที่ 7 วันแล้วก็ 14 วันนะคะ อ้าวจะได้ชิมยังครับตอนนี้ ไม่ได้ชิม โอ้ยไม่ได้กินตัวดิกลิ่นมันหอมมากกลิ่นมันน่ากินนะ ความจริงเราก็มีไปคอลแลบกับไอศครีมโมโต้เหมือนกัน ก็คือเราอะทำให้รสชาติของไอติมอะเหมือนกลิ่นของอาบน้ำของเราเลย แล้วความจริงแล้วอะก็คือมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากว่าแบบเฮ้ยโอ้ my god เนี่ยอยากกินสบู่บีไนท์มาตั้งนานแล้ว อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เฮ้ยมันมีจริงเหรอผมไม่อยากกิน ใช่ไม่ใช่พี่แค่คนเดียว มีไหมมีอยู่บ้างมีที่นี่มีไหมครับโอ้ยรถแม่ทำเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวรอดูก่อนค่ะ พวกผมขออันนี้นะทำเมื่อไหร่บอกนะ คิดถึงกันนะ ด้านขวาเนี่ยน่าจะให้รสแบบเชอร์เบตหน่อย ตรงกลางน่าจะแบบครีม สติก่อนทุกคน สติกันมาก่อน สงสัยพี่ๆน่าจะหิวอะ จริงๆนี่พูดจริง เอาให้มันแปลรูปเป็นของกินมา แต่ความจริงแล้วอยากภูมิใจเสนอตัวนี้ตัวล่าสุดเป็นเพอร์ฟูมชาวเวอร์เจลเราอะค่ะใส่เทคโนโลยีนะคะบลูมิ่งบอมทำให้ผิวหอมรักชู 24 ชั่วโมง ความจริงเรามีโลชั่นที่กลิ่นเหมือนกันด้วยนะคะกลิ่นจะหอมมาก ๆ น้ำแข็งโซดาฮะเติมเข้าไปหยอกเล่นนะ ๆ อันนี้เป็นกลิ่นแบบเพอร์ฟูมมากๆนะคะ ลักชูชอบคำว่าลักชู กลิ่นแบบหอมหวาน หิวเลย หิวเลย น่ากินเลยอะครับอาบเสร็จแล้วแบบที่รักชิมเขาหน่อยดิอันนี้ออกเย็นกว่านะแบบสบาย โดยส่วนตัวนะฮะ ขวดนี้จะเสียงานเสียการน้อยกว่าขวดนี้ ตัวนี้เนี่ยเสียงานเสียการแน่เหมือนแบบที่รักรีบไปก่อนนะ ช่วงนี้หลายคนก็คิดยากเรื่องอยากจะมีบุตรคิดเยอะบางทีแบบคิดเยอะหน่อยลองมีไหน มีบุตรแล้วก็ใช้ดีนี่ต่อได้นะ คือจริงๆ แล้วอะค่ะเราก็ไม่ใช่มีแค่ B Nice เราก็จะมีดีนี่แล้วก็มีทรอสด้วย คือทรอสเราใช้เทคโนโลยี AI นะคะที่คัดสรรนะคะเพปไทด์4ชนิด เพื่อสำหรับบำรุงผิวนะคะเหมาะกับทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะผู้ชายนะคะ กลิ่นก็จะเป็นแบบเหมือนเพอร์ฟูมิสติกอย่างเงี้ยทรอสเนี่ยเป็นครีมอาบน้ำผู้ชายที่ยูนิคมาก แล้วก็จะมีฮาร์ดคอร์แฟนที่แบบต้องการอยากใช้ตลอดเวลานะคะดีนี่ค่ะเราอะขายครบทุกวัยเลยนะคะมีตั้งแต่เด็กเล็กเด็กโตแล้วก็มีล่าสุดก็ยังจะมีกลุ่มของ Silver Age ด้วยเป็นกลุ่ม2วอเดี๋ยวขอพูดของเด็กก่อนนะคะก็ของเด็กเนี่ยเราก็จะมี Smile Booster Series นะคะที่เราใช้เทคโนโลยี Emojitech ทำให้ลูกน้อยนะคะผ่อนคลายหลับสบาย อารมณ์ดี พ่อแม่ก็อารมณ์ดีไปด้วย อายุเท่าไหร่ใช้ได้ครับ ก็0 ถึง 3 ปีค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีกลุ่มนี้นะคะเป็นพวกมิวบาร์ก็จะเป็นเหมือนเด็กที่โตขึ้นมานิดนึงหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ผิวแพ้ง่าย เพราะว่าดีนี่ของเราผ่านการทดสอบ Hypoallergenic Test นะคะเป็นการเทสทำให้ไม่แพ้หรือระคายเคืองเป็นขั้นที่สูงที่สุดที่มีอยู่ปัจจุบัน เหมือนกับว่าจริง ๆ แล้วที่นี่เนี่ยนอกจากเรื่องการแพ้ที่เราคอนเซิร์นแล้วเนี่ยผมว่ามันจะเป็นการคอมไบเอาเรื่องของกลิ่นน้ำหอมมารวมกับโปรดักที่เหมาะกับเอจแล้วก็เพศด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็สภาพผิวด้วยค่ะขอขายตัวนี้เพิ่มนิดนึงพอดีเพิ่งลอนช์ใหม่นะคะ ได้เลยครับ ชื่อดีนี่ดีลักก็คือจะเป็นกลุ่มที่ใช้สำหรับเอลเดอรี่ก็คือจะเป็นผู้สูงวัยเพราะว่าปัจจุบันนะก็อย่างประเทศไทยเนอะเราก็เข้าสู่สังคม ผู้สูงอายุ เจจิ้งใช่อย่างเรียบร้อยแล้ว คือผิวของเขาก็จะต้องการการดูแลที่แตกต่างออกไป แต่ว่าทำไมกลับมาที่ดีนี่เพราะว่าเขาต้องการความอ่อนโยนเหมือนกับเด็ก คำถามครับ เราจะเห็นว่าเนื้อสบู่เหลวเนี่ยอันอื่นจะเป็นใสๆหรืออาจจะมีขุ่นๆบ้างเป็นอย่างนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยพอส่องกับไฟแล้วมันเหมือนเป็นเจลลี่ข้างใน มีเป็นเมสครับอยู่ข้างในด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ไม่ลืมที่จะใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะขวดของเรานะคะทำมาจาก material นะคะที่ลดการใช้ virgin plastic ลงถึง 30% เมื่อเทียบ Q1 ของปีนี้นะคะกับ Q1 ของปีที่แล้วนะคะเราก็ลดการใช้ virgin plastic ลงถึง 6.5 ตันทีเดียวเลยค่ะส่วนตัวเลเบลของขวดนะคะเราก็ทำจากวัสดุที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ค่ะผลิตภัณฑ์ของ NEO นะก็เห็นนะคะว่ากลุ่มของอาบน้ำนี่เยอะมากๆที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะที่ผ่านมาทั้งหมดนะคือเรามีความเชี่ยวชาญนะคะในการขายตลาดนี้นะคะมานาน 25 ปีแล้วค่ะบริษัทของเรานะคะก็มีมา 35 ปีแล้วนะคะ Objective ของบริษัทนะคะก็คือมุ่งมั่นนะคะที่จะเป็นบริษัท FMCG แห่งนวัตกรรมของเอเชียที่สามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้บริโภคได้ด้วย Product ดีๆค่ะบริษัท NEO นะคะก็มีแบรนด์ทั้งหมด8แบรนด์นะคะก็จะมีไฟไลน์ดีนี่ B Nice Tross Eversense B Wise Smart Tomic ค่ะ อ้าวเรานี้ก็ได้ดูนี่เพิ่งได้ดูอันนึงนะเผื่อว่างๆอาจจะมีโอกาสจะได้มาเยี่ยมชมอีกอ้าวเฮ้ย แอด ไอ้แนท ว่าไม่ใช่ บอกแล้วใช่ไหมว่า ขอบคุณนะครับ ค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณ ขอบคุณ ทีมงานทุกคนด้วย ค่ะ นะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณค่ะ